มันเป็นเวลา 17 ปีมาแล้วที่เราย้ายมาอยู่ที่ออสเตรเลียและผมยังคงพบว่าบ่อยครั้งตัวผมเองนั้นเกิดอาการหลงทางเป็นอย่างมากผมมาถึงพร้อมภรรยาและลูกชายอายุ 6 เดือนตอนช่วงกลางหน้าหนาวเรารู้ภาษาอังกฤษน้อยมากมันไม่ใช่สิ่งที่เราคาดมาก่อนทุกๆวันอะไรๆก็ยากไปหมดการซื้อของชำการไปธนาคารการดูเวลาตารางรถไฟแต่ตอนนั้นเรายังอายุน้อยและกำลังตื่นเต้นและตั้งใจว่าจะสร้างชีวิตที่ดีที่นี่ทุกๆอย่างค่อยๆง่ายขึ้นเรามีเพื่อนในชุมชนของเราผมได้งานทำภรรยาผมรักบ้านใหม่ของเรามากอนาคตของเราดูเหมือนจะสดใสในตอนนั้นแม้ว่าเราจะต้องเจอกับสิ่งที่ท้าทายต่างๆจากการมาอยู่ประเทศใหม่แต่เราก็มีความสุขเรามีภาพในความนึกคิดไว้ว่าชีวิตของเราจะเป็นยังไงและในช่วง 2-3 ปีสั้นๆนั้นเรารู้ว่าเราจะไปทางไหนเมื่อลูกชายของเราอายุ 4 ขวบเขาก็ยังไม่พูดและเขาก็ไม่เล่นกับเด็กคนอื่นๆผมโทรหาแม่ที่บ้านเกิดและแม่ก็พูดว่าเด็กผู้ชายพัฒนาการช้ากว่าเด็กผู้หญิงและเดี๋ยวลูกผมก็จะดีเองและผมก็เชื่อแม่แต่ภรรยาผมยืนกรานว่าลูกต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆผมรู้ว่าลูกไม่ฟังและเกเรนิดหน่อยแต่ผมก็แค่คิดว่าเด็กผู้ชายก็เป็นเด็กผู้ชายวันยังค่ำวันหนึ่งผมกลับบ้านจากที่ทำงานผมไม่เคยเห็นภรรยาผมเสียใจแบบนี้มาก่อนเธอบอกว่าเธอไม่รู้จะทำยังไงกับลูกไม่มองหน้าเธอไม่ยิ้มให้เธอบอกว่าเธอนั้นเข้าไม่ถึงลูกแต่นี่ไม่ใช่ความผิดของลูกเธอต้องสอนลูกสิว่าจะให้ทำตัวยังไงผมทำงานทั้งวันผมจ่ายบิลและผมก็ทำหน้าที่ในฐานะพ่อทำไมเธอไม่ทำหน้าที่ของเธอทำไมผมถึงได้ทำรุนแรงขนาดนั้นณวันนั้นถึงเวลาที่ลูกชายของเราจะไปโรงเรียนและผมก็คิดว่านี่คงช่วยแก้ไขเรื่องต่างๆได้ไม่นานหลังจากที่ลูกเริ่มไปเรียนคุณครูบอกว่าลูกมีปัญหาด้านการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมและการสื่อสารผมจำได้ว่าผมคิดกับตัวเองว่าผมก็มีปัญหานั้นเหมือนกันผมเพิ่งเป็นคนออสเตรเลียซึ่งพูดภาษาอังกฤษได้ไม่ดีเหมือนกัน แต่จากนั้นคุณครูก็พูดถึงออทิซึมและหัวใจของผมก็เหมือนจะหยุดเต้นผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่มันฟังดูรุนแรงมากคุณครูเสนอให้ผมพาลูกชายไปหาหมอเธอบอกว่าจะเป็นการดีที่สุดที่ลูกจะได้รับการวินิจฉัยให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้จากนั้นเราคงจะเข้าใจได้ว่าทำไมลูกชายของเราถึงได้ทำตัวอย่างที่เขาทำอยู่และมีการวางแผนว่าจะช่วยเขาอย่างไงหมอบอกว่าออทิซึมเป็นความบกพร่องทางพัฒนาการที่มีผลต่อวิธีที่ลูกของเราจะสัมพันธ์กับผู้อื่นและสิ่งแวดล้อมของเขาผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเมื่อหมอพูดว่าในออสเตรเลียกว่า 200,000 คนเป็นโรคออทิซึมนั่นเท่ากับ1 คนในทุกๆ100 คนหมอบอกว่าลูกชายของเราจะเป็นโรคออทิซึมไปตลอดชีวิตในทันใดนั้นเราก็เหมือนหลงทางอีกครั้งหนึ่งผมไม่รู้ว่าจะไปทางไหนหรือจะทำอะไรผมกลัวผมต้องการสิ่งที่ดีที่สุดที่จะช่วยลูกของผมแต่ผมไม่รู้จะช่วยยังไงภาพในความนึกคิดอันสวยงามของครอบครัวผมได้สลายหายไปแล้วการไปช้อปปิ้งเหมือนฝันร้ายลูกชายของผมรับมือแทบไม่ไหวและพูดตามตรงเราก็รับมือไม่ไหวเหมือนกันเขาดูเหมือนว่าทุกอย่างรอบตัวมันประดังประเดเข้ามาหมดเขาจัดการไม่ได้ทั้งเสียงดังและผู้คนมันมากเกินไปสำหรับเขาเราไม่เคยรับรู้มาก่อนหน้านี้เลยว่าแสงจ้าๆทำร้ายดวงตาของเขาและมันก็ลำบากเพราะมีอยู่ไม่กี่อย่างที่เขาทานได้ที่เขาต้องการก็เพียงแค่ขนมปังปิ้งเปล่าๆหรือแค่แอปเปิลทุกวี่ทุกวันเราคิดว่าเขาอาจจะป่วยเรากลัวตรงจุดจ่ายเงินในร้านมากๆ
ไม่มีใครจับผมของเขาได้ เราแปลงผมให้เขาไม่ได้สระให้ก็ไม่ได้ และแน่นอนเราตัดผมให้เขาไม่ได้ ผมจำได้ตอนครั้งแรกที่เราไปร้านตัดผมชาย วันนั้นผมสัญญาว่า ผมจะไม่พาเขาไปอีก ภรรยาของผมจะค่อยๆแปลงผมลูกให้ตอนที่เขาหลับ เด็กแต่ละคนที่เป็นโรคออทิซึมก็แตกต่างกันไป พ่อแม่แต่ละคนก็เป็นไปตามการเดินทางของแต่ละคน ทั้งหมดนี้เกี่ยวกับการเรียนรู้และการเข้าใจลูกของคุณเอง การตำหนิและความสับสนต่างๆก็จากไป เมื่อเราเริ่มที่จะเรียนรู้ว่าจะช่วยเขายังไงให้ทันเวลาพอดี เราไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างอย่างลำพังอีกต่อไป มีคนมากมายได้ช่วยเราตลอดทางสายนี้ หมอ นักบำบัดทางการพูด ครู ครอบครัว และเพื่อนฝูงทั้งหมดได้ช่วยเราให้ช่วยลูกชายของเรา มันเป็นการเดินทางที่ยาวไกล แต่ผมรู้ว่าเรามาถูกทางแล้วล่ะ ภรรยาของผมและผมเองก็ได้กลับมาช่วยกันอีกครั้ง เวลาอาหารค่ำเราฝึกคำต่างๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเขาเริ่มที่จะพูดคำ2-3 คำกลับมาอย่างช้าๆ ทุกคำทุกรอยยิ้มทุกครั้งที่เขาลองอาหารใหม่ๆ มันเหมือนเป็นงานฉลอง ในตอนเริ่มแรกเราไม่ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัว แม้กระทั่งเมื่อตอนที่พ่อแม่ผมมาอยู่กับเราในออสเตรเลีย มันก็ยังยาก พ่อแม่เชื่อว่าเราโดนคำสาป พวกเขากลัวว่าหลานชายจะไม่โตขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ลูกชายที่สมบูรณ์ และผมคิดว่าสิ่งนี้ทำให้พ่อแม่ของผมผิดหวังมากอยู่พักหนึ่งเลย มันคงเป็นการง่ายต่อพวกเขามากกว่าที่จะยอมรับความพิการทางร่างกายที่พวกเขาสามารถมองเห็นได้ แต่พ่อกับแม่ผมก็เข้าใจว่าออทิซึมคืออะไรได้ดีขึ้น ทันเวลาพอดี จากนั้นเขาก็สามารถให้การสนับสนุนและเข้ามามีส่วนร่วม แม่ผมเรียกลูกชายของเราว่าเป็นพรน้อยๆของเธอ ครูคนหนึ่งของลูกชายนั้นน่าทึ่งจริงๆ ครูเข้าใจว่าความสนใจหลักๆของเขาคือซ็อกเกอร์ และใช้ความสนใจนี้ทำให้เขาเข้าร่วมในทุกอย่าง เลข วิทยาศาสตร์ การอ่านไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไร ครูเธอสามารถใช้ซ็อกเกอร์อธิบายได้ไม่ว่าจะเป็นอะไร เมื่อเขาอายุได้ 12 ขวบเขาสามารถบอกชื่อและค่าเฉลี่ยของผู้เล่นทุกคนในฟุตบอลโลกได้ เด็กที่เป็นโรคออทิซึมมักจะปรากฏว่าอยู่ในโลกของตัวเอง แม้ว่าลูกของผมจะดูไม่น่ารังเกียจอะไร ความคิดที่ว่าลูกผมจะต้องอยู่คนเดียวไปตลอดชีวิตนั้นหลอกล้อนผมเหลือเกิน มีแต่คนในครอบครัวมาเชียร์เขาในสวนด้านหลังบ้าน เขาไม่เคยเป็นเพื่อนกับใครได้ ทั้งหมดนี้ทำให้ผมเสียใจมาก ผมได้ตัดสินใจไปคุยกับที่โรงเรียนเรื่องของการเข้าทีมซ็อกเกอร์ ผมอธิบายว่าลูกจะพบว่ามันเป็นการเล่นที่ยากมาก เขาเคยลองเล่นกับเด็กคนอื่นๆ แต่เหมือนเขาจะไม่เข้าใจว่ามันจะเริ่มยังไงหรือจะพูดหรือจะทำอะไร แต่ผมรู้สึกจริงๆว่านี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะพัฒนาทักษะทางสังคมที่เขาจำเป็นจะต้องมี โค้ชตกลงว่าจะลองดูและให้เขาเข้าทีม สิ่งนี้ทำให้ต้องใช้ความอดทนจากทุกคนเป็นอย่างมาก แต่มันคุ้มค่า มีหลายครั้งที่ความหวังทิ้งเราไป แต่ผมได้เจอมันอีกครั้งพร้อมด้วยการยอมรับและการเรียนรู้ ลูกชายของเราไปเข้าค่ายซ็อกเกอร์ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ เป็นครั้งที่เราต้องอยู่ห่างกันนานที่สุดในรอบ 17 ปี ผมภูมิใจในตัวเขามาก เรามาไกลจริงๆในฐานะครอบครัว เราไม่มีทางรู้หนทางข้างหน้าของเราหรอก แต่ผมรู้ว่า
มันขึ้นอยู่กับว่าเราทำอะไรในวันนี้ วันนี้ผมไม่หลงทางแล้ว ผมไม่กังวลเกี่ยวกับอดีตหรืออนาคต วันนี้ผมอยู่กับลูกชายของผม